อนี้ตอบถูกกันไหมทุกคนหลายๆคนเนี่ยตอบผิดนะอันนี้เป็นข้อสอบจริง A level ลองมาทดสอบตัวเองแล้วก็ฟังเฉลยกันนะข้อนี้คนแรกก็ถามว่ามี public charging station ไหมก็คือมีที่ชาร์จแบตสาธารณะไหมอีกคนนึงเนี่ยเขาบอกว่า you should อะไรสักอย่าง juice jacking น้องรู้ไหมว่า juice jacking คืออะไรคำว่า juice น้ำผลไม้เนี่ยอีกความหมายหนึ่งมันจะพูดถึงพลังงานหรือว่าไฟฟ้านี่เองส่วนคำว่า jacking เนี่ยความหมายหนึ่งเนี่ยจะพูดถึงการขโมยเพราะฉะนั้น juice jacking เนี่ยมันจะเป็นการขโมยข้อมูลหรือว่าการแฮ็กข้อมูลมือถือของเราเวลาที่เราเอามือถือเนี่ยไปชาร์จตามที่สาธารณะต่างๆเพราะฉะนั้นข้อนี้จริงๆก็ไม่ยากนะตอบช้อยที่5นี่เองช้อยที่5 beware of ก็คือให้ระวังในห้องสอบจริงเนี่ยจริงๆน้องไม่ต้องรู้ก็ได้นะว่า juice jacking แปลว่าอะไรแต่ว่าให้น้องเน้นอ่านประโยคหน้าแล้วก็หลังช่องว่างถ้าน้องลองดูด้านหลังเนี่ยเขาบอกว่า oh no น้องก็น่าจะเดาได้ว่า juice jacking เนี่ยมันน่าจะเป็นแง่ลบถ้าใครตอบถูกเนี่ยเก่งมากเลย